แฮมกราบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่ในเดสก์ท็อปของผมนะที่ผมหายไปเนี่ยคือโปรแกรม OBS เนี่ยคือมันมีปัญหานะบอกเลยมันมีปัญหาครับเอออ่าแป๊บนึงนะคือมันมีปัญหายังไงเหรอโอเคคือที่มันมีปัญหานะคือว่าคุณจะเห็นเวลาผมสตรีมใช่ไหมมันจะแหลกๆหน่อยเลยมันเป็นอยู่ตรงนั้นแหละครับแล้วเคปแล้ววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแก้ปัญหานะฮะคือยังไงบางคนเขาจะเป็นหรืออะไรอย่างนี้นะคือผมก็ได้ไปหาจากไหนคือผมกดมั่วแล้วมันได้เองนะฮะอ่าคือวิธีแรกนะฮะคือให้เราเข้ามาที่ OBS เรานะฮะผมใช้ของ OBS อะไรสตรีมอะไรอ่านไม่ออกเลยOBS เนี่ยฮะให้เรากดไปที่ตั้งค่านะครับกูจะเห็นเขาว่า delete ดีนะ and restart อะไรเนี่ยให้เรากดไปนะปั๊บกดตรงลงไปเลยนะแต่ว่าผมทำไปแล้วครับคือวิธีทำแบบกดรีไปแล้วนะครับอ่ะคือผมอธิบายมันไม่ค่อยถูกครับแล้วเนี่ยเออคือผมกดรีไปแล้วนะครับมันก็จะไงคือสองตัวนี้จะไม่มีนะสามตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะมันจะมีอยู่แค่นี้นะครับพอเรารีมันก็ทำแบบเหมือนเดิมให้เรากดไปที่นี่นะครับเหมือนเดิมนะกดไปที่ฟันเฟืองนะแล้วก็ให้เราไปกดที่อ่าอะไรวะอ่านไม่ออกนะแล้วกดที่ Video Render นะครับคือยังไงการกินเน็ตนะว่าเน็ตคุณแรงเท่าไหร่นะผมเอาที่3,000นะครับ3,000หารเท่าไหร่วะหารพันกว่านี่แหละมันเท่ากับ1 กิกนะแล้วก็ให้เราเลือกไปที่เนี่ยตอนแรกมันจะเป็นเนี่ยอะไรวะ FIB นะให้เราไปกดที่ MP4 นะมันจะเป็นยังไงเรนเดอร์วิดีโอดีกว่านะสำหรับคนสำหรับคนที่คอมไม่แรงนะฮะเอาที่อันนี้ก็ได้นะครับคือเวลาตัดต่อเราต้องใช้เป็น MP4 นะสำหรับผมนะครับโอ้ยไม่สบายด้วยให้เราอันที่สองนะฮะถ้าเรากดไปที่ไอเนี่ยฮะเขาเรียกว่าอะไรวะผมก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษเลยนี่น่าจะเป็นหูฟังนะถ้าจำไม่ผิดนะหูฟังนะให้เรากดไปที่ของเรานะอันนี้เราก็กดไปที่ไมค์ของเรานะถ้าเราไปกดเป็นนี้อันนี้มันก็ได้หมดแหละนะครับแต่ว่าผมเลือกเป็นนี้ดีกว่าเพื่อความเสียงที่ยังไงมันคงกว่านะโอ้ยโอ้ยแล้วกดไปที่วิดีโอนะครับถ้าเรากดไปที่อันนี้นะครับ1920คูณ1800คือความขนาดนะแล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันนะครับไอ2ตัวนี้ไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะครับตัวนี้นะถ้าเราไปที่นี่ครับไอยังไงมันคือค่าเฟรมเรทเรานะให้เรากดไปที่60เฟรมเรทนะสำหรับคอมใครนะครับตอนแรกมันจะเป็น30แหละอ่ะแล้วให้เราในนี้มันก็จะเป็นเซตติ้งการสเปคการหาหรืออะไรอย่างนี้นะครับมันก็ไม่มีอะไรนะไม่ได้นั่นก็
คลิปมันก็มีแค่นี้แหละครับมันยังไงอะบางคนมันเป็นแบบผมนะคือแบบโอ้ตอนแรกหัวร้อนมากคือสตรีมแล้วหรือถ่ายแล้วคือมันแหลกมากครับคือเสียงมันไปเว้ยแต่อันนี้ไม่ไปแล้วนั้นคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไปติดตามคลิปใหม่ด้วยนะถ้ามีอะไรเหลือเกมอะไรใหม่ๆจะมานะไม่แน่ก็อาจจะมากับเพื่อนเนาะมาเล่นเกมนะครับบายครับขอบคุณครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะบายครับ